สวัสดีครับทุกคนเคยเบื่อที่เล่นแต่ตัวเดิมๆอยากได้ตัวใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้ทุกคนมากดที่ Operator หลังจากนั้นให้ทุกคนสมมุติผมจะได้กิสโมแล้วผมกดตรงนี้มันเขียนว่าจากการรับสมัคร Operator กดเข้าไปเนี่ยมันจะเขียนให้ยอมรับแล้วก็กดไปเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมจะได้แฮกคอเพราะผมกำลังทำภารกิจถ้าผมทำภารกิจเสร็จผมก็จะได้ตัวแฮกคอนะครับทำได้ทุกตัวนะครับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ถ้าจะซื้อเอาก็ซื้อเอาแต่ว่ามันต้องเสียเงินก็สำหรับเป็นก็ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย